ฐานทัพเรือเหลี่ยมที่คนแถวบ้านเราเชื่อกันมาหลายปีแล้วว่ากลายเป็นของจีนไปเรียบร้อยต้นปีหน้ากำลังจะมีเรือรบอเมริกันพร้อมกำลังพลชุดใหญ่แล่นเข้าไปเทียบท่าถึงปีนั้นหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานว่าหลังผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสงครามสหรัฐนั่งโต๊ะคุยกับพลเอกเตียเซฮารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสองฝ่ายเคาะกันแล้วว่าจะรื้อการฝึกร่วมที่ชื่ออังกอร์เซนติเนลกลับมาจัดใหม่ในปี 2570 หลังโดนแช่แข็งมาตั้งแต่ปี 2560ส่วนอีกฝากหนึ่งที่กระทรวงกลาโหมไทยก็มีการยืนยันการฝึกโคบราโกลรอบหน้าเหมือนกันพร้อมคำแถลงหนึ่งประโยคที่ต้องรีบออกมาพูดดักไว้ก่อนว่าไทยไม่ได้เอาการฝึกทหารไปแลกเรื่องภาษีอ้าวแล้วทำไมต้องรีบพูดดักล่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละเปราะเริ่มจากตัวละครก่อนนะครับทั้งฝั่งของตัวพลเอกเตียเซฮาคนนี้อายุ 45 เป็นลูกชายของพลเอกเตียบันอดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่คุมกองทัพเขมรมาเป็น10 ปีพูดง่ายๆก็คือรับเก้าอี้ต่อจากพ่อเรียนจบโรงเรียนนายร้อยที่ฝรั่งเศสเคยไปเป็นผู้ว่าเสียมราชอยู่หลายปีแล้วขยับขึ้นมานั่งรองนายกควบกลาโหมตั้งแต่ปี 2566 ส่วนคณะที่บินมาจากอเมริการอบนี้ไม่ใช่ระดับเล็กๆนะฮะหัวขบวนคือเอลบริดจ์โคบี้ปลัดกระทรวงสงครามฝ่ายนโยบายมากับจอห์นโนผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงย่านอินโดแปซิฟิกโดยตรงวอชิงตันประกาศตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมว่าจะทัวร์รวดเดียว 4 ประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไทยและปิดท้ายที่พนมเปญทีนี้ต้องย้อนให้เห็นภาพก่อนว่าการฝึกอังกอร์เซนติเนลเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2553 เป็นการฝึกคู่กันระหว่างทหารบกอเมริกากับเขมรเน้นงานรักษาสันติภาพกู้ภัยพิบัติเก็บกู้วัตถุระเบิดไม่ใช่ฝึกรบใหญ่โตแต่พอปี 2560 ศาลสูงกัมพูชายุบพรรคฝ่ายค้านจับหัวหน้าพรรคข้อหากบฏแบนแกนนำไปเป็น100 คนอเมริกาไม่พอใจความสัมพันธ์ก็เย็นชื่อการฝึกและหยุดไปเฉยๆพนมเปญอ้างว่าติดภารกิจเลือกตั้งท้องถิ่นบ้างปราบยาเสพติดบ้างแต่พอหันขวับปุ๊บก็ไปจับมือฝึกโกลเด้นดราก้อนกับจีนแทนทันทีแล้วเรื่องมันหนักขึ้นอีกตอนปี 2530 อาคารบางหลังที่อเมริกาเคยลงทุนสร้างไว้ในฐานเรียมถูกรื้อทิ้งเสร็จแล้วจีนก็เข้ามาปรับปรุงฐานเต็มรูปแบบท่าเทียบเรือยาว 650 เมตรมีอู่แห้งขนาด 5,000 ตันเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายนปี 2568 คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเรามีท่าเรือทหารที่จีนสร้างให้อยู่ปากอ่าวไทยพอดีตอนนั้นทั้งภูมิภาคก็สรุปกันไปแล้วว่าเอาละตรงนี้เป็นบ้านของจีนเรียบร้อยปรากฏว่าเรื่องมันคลิกเดือนมกราคมปีนี้เรือรบอเมริกันชื่อ USS Cincinnati แล่นเข้าไปจอดที่เรียมจริงๆอยู่ 4-5 วันเป็นเรือรบสหรัฐลำแรกที่ได้เข้าฐานนี้และในทริปนั้นเองที่2ฝ่ายเริ่มคุยกันเรื่องรื้อการฝึกกลับมาพอถึงปลายเดือนมีนาคมก็มีการประชุมวางแผนกันจริงจังตั้งธีมการฝึกไว้ว่าร่วมกันเพื่อการบรรเทาทุกข์สันติภาพและการฟื้นฟูฟังชื่อแล้วนุ่มนวลมากนะฮะแต่ของจริงที่ตามมาคือเรือรบลำใหญ่กับกำลังพลชุดโตตามที่ต้นเรื่องที่แชร์กันระบุไว้และอเมริกาไม่ได้มาแค่ขอฝึกเปล่าๆนะฮะเขามีของแถมมาด้วยคือการปลดล็อกเรื่องขายอาวุธย้อนไปธันวาคมปี 2564 สมัยรัฐบาลไบเดนสหรัฐสั่งห้ามขายอาวุธให้กัมพูชาด้วยเหตุผลเรื่องคอร์รัปชันสิทธิมนุษยชนและก็อิทธิพลทหารจีนในเรียมทีนี้พอมาถึงปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วที่กัวลาลัมเปอร์วอชิงตันประกาศเลิกคำสั่งนั้นกฎตัวแรกมีผลเดือนพฤศจิกายนกฎตัวที่2มีผลต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ตรงกับที่ต้นเรื่องบอกไว้เป๊ะว่าปลดล็อกตั้งแต่ต้นปี 2569 ตอนนี้เขมรจึงซื้ออาวุธอเมริกันได้แบบพิจารณาเป็นรายชิ้นรายกรณีไปงานนี้ในสภาอเมริกาเองก็มีเสียงค้านสสเกรกอรีมิกซ์จากฝั่งเดโมแครตออกมาโวยว่ารัฐบาลทรัมป์พลิกนโยบายต่อกัมพูชาแบบไม่สนใจค่านิยมเดิมของประเทศตัวเองแล้วยังเปรียบว่าการยอมปลดล็อกเพียงเพราะพนมเปญเอาใจเรื่องรางวัลโนเบลสันติภาพมันเลยเถิดเกินไปอันนี้เป็นความเห็นฝั่งการเมืองในบ้านเขานะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆทีนี้คำถามที่คนไทยอยากรู้คือแล้วมันจะคานจีไม่จริงหรอผมมองอย่างนี้นะฮะคำประกาศของพลเอกฮุนมาเน็ตที่ว่าเรียมเปิดรับมิตรทุกชาติไม่ได้เป็นของจีนประเทศเดียวมันคือใบเบิกทางที่อเมริกาต้องการพอดีเพราะถ้าเขมรพูดเองว่าเปิดรับทุกคนวอชิงตันก็แค่เดินเข้าไปใช้สิทธินั้นและบังคับให้พนมเปญต้องรักษาคำพูดทุกครั้งที่เรือเทาๆของอเมริกาเข้าไปจอดมันเท่ากับได้เห็นของจริงในฐานว่าจีนวางอะไรไว้บ้างคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะปีที่ผ่านมาเรือญี่ปุ่นก็เข้าไปแล้วเวียดนามก็เข้าไปแล้วรัสเซียก็เคยจนกลายเป็นว่าฐานที่เคยถูกมองว่าปิดตายตอนนี้กลายเป็นที่ที่ใครก็เดินเข้าออกได้แต่ผมก็ไม่เชียร์เกินไปนะครับเพราะกองทัพเขมรทั้งกองทัพยังใช้ของยุคโซเวียตกับของจีนเป็นหลักรถถังที่ 55รถหุ้มเกราะเรือตรวจการเรดาร์มาจากปักกิ่งแทบทั้งนั้นงบกลาโหมทั้งตีอยู่ราว$730 ล้านตีเป็นเงินไทยก็ราว 24,000 ล้านบาทซื้อของอเมริกาได้ไม่กี่ชุดหรอก
เท่าที่ดูนะฮะนี่เป็นเกมแย่งพื้นที่ยืนมากกว่าเกมแย่งลูกค้าอเมริกาไม่ได้หวังจะขายรถถังแต่หวังจะได้ตั๋วเข้าออกท่าเรือที่จ่อปากอ่าวไทยนับดูแล้วก็คือเขมรกำลังเดิน2 ขาหนึ่งฝึกกับจีนอีกขาหนึ่งฝึกกับอเมริกาแล้วเก็บผลประโยชน์จากทั้ง2 ฝั่งเดี๋ยวมาดูฝั่งบ้านเรากันบ้างเพราะมีคำแถลงที่ต้องอ่านระหว่างบรรทัดข้ามมาที่กระทรวงกลาโหมไทยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงออกมาแถลงเมื่อวันที่13 สิงหาคมว่าในการหารือระหว่างพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีกลาโหมกับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสงครามสหรัฐทั้ง2 ฝ่ายยืนยันตรงกันว่าการฝึกโคบราโกบี 2570 จะจัดในเดือนมีนาคมตามแผนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วก็ย้ำด้วยว่าไทยไม่ได้เอาการฝึกนี้ไปต่อรองเรื่องภาษีคือต้องเข้าใจที่มาก่อน2 วันก่อนหน้านั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กลงรายงานพาดหัวประมาณว่าไทยเตรียมใช้ความสัมพันธ์ทางทหารเป็นแต้มต่อในการเจรจากับอเมริกาโดยอ้างเจ้าหน้าที่ไทยที่ไม่เปิดเผยชื่อว่าถ้าภาษีที่โดนเก็บทำเศรษฐกิจเสียหายหนักไทยอาจทบทวนการเข้าร่วมกิจกรรมทางทหารร่วมเพราะข่าวออกปุ๊บทำเนียบก็รีบปฏิเสธโฆษกรัฐบาลออกมาบอกว่าแต่ละเรื่องมีกรอบของมันเองรัฐบาลไม่เอาผลประโยชน์ชาติด้านหนึ่งไปแลกอีกด้านแล้วกลาโหมก็ตามมาปิดท้ายอีกทีทำไมต้องรีบดักขนาดนั้นก็เพราะจังหวะมันประจวบเหมาะเกินไปไงครับคณะระดับปลัดกระทรวงสงครามกำลังจะบินเข้ามาพอดีแล้วโคบราโกเนี่ยไม่ใช่งานเล็กๆนะฮะรอบล่าสุดที่จัดไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคมปีนี้ที่ระยองมีทหารเข้าร่วมราว 8,000 นายจาก 30 ประเทศถ้าปล่อยให้ข่าวลอยว่าไทยเอาเรื่องนี้ไปขู่ต่อรองภาษีสิ่งที่เสียหายไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์แต่คือความเชื่อใจของอีก20 กว่าชาติที่มาร่วมด้วยเขาจะมองว่าไทยเอาเวทีส่วนรวมมาเป็นหมากส่วนตัวรอบหน้าเป็นปีเล็กคนน้อยกว่านี้แต่ยังมี31 ประเทศตอบรับแล้วอย่าลืมว่าภาษีที่ไทยโดนอยู่คือ 19% เท่ากันเป๊ะกับที่เขมรฝั่งโน้นโดนคุณผู้ชมลองคิดตามนะครับถ้าไทยเล่นแรงกับอเมริกาเรื่องการฝึกแล้วเขมรฝั่งโน้นเปิดประตูฐานทัพเรืออเมริกันรับเรือรบอเมริกันพอดีใครจะได้แต้มไปเต็มๆผมว่าคำแถลงของกลาโหมวันนั้นเนี่ยมันคือการรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้ใครเอาไปขยายผลได้เอาละมาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยที่สุดในวันนี้คือระบบต่อต้านโดรนที่ติดตั้งบนรถทัมวี่ติดตะแกรงกันโดรนพุ่งชนไว้รอบคันเพิ่งวิจัยพัฒนาเสร็จแล้วเอาออกโชว์สื่อในงานสาธิตเทคโนโลยีทางทหารรหัส Crimson Viper 2026 ที่ลพบุรีเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมางานนั้นกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมจัดร่วมกับกองบัญชาการสหรัฐภาคแปซิฟิกมีหน่วยงานรัฐและเอกชนเข้าร่วม17หน่วยขนผลงานมาโชว์กว่า50ชิ้นทั้งโดรนสอดแนมทั้งระบบยิงกวนสัญญาณแล้วของชิ้นนี้ไม่ได้จอดโชว์อยู่ในงานเฉยๆนะฮะถูกส่งลงพื้นที่จริงไปแล้วที่กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่1แถบสระแก้วกับกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2แถบอีสานใต้แต่พื้นที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดซึ่งเป็นของนาวิกโยธินยังไม่ได้ประสานขอรับไปทดลองใช้ตรงนี้แหละครับที่ผมสะดุดคือถ้าดูตามน้ำหนักการประทะที่ผ่านมามันก็เข้าใจได้ของมีจำกัดก็ต้องส่งไปตรงที่โดนหนักที่สุดก่อนก็คือสระแก้วกับอีสานใต้แต่ชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่านะครับฝั่งตรงข้ามคือเกาะกงกับพนมกระวานมีทั้งเส้นทางลักลอบมีทั้งประเด็นโดรนบินข้ามที่ชาวบ้านแถบตราดร้องเรียนกันมาตลอดถ้าเครื่องมือใหม่ไปกองอยู่แค่2แนวแล้วอีกแนวหนึ่งยังใช้ของเดิมช่องว่างมันก็โผล่ขึ้นมาเองคุณผู้ชมลองนึกภาพบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านกับข้างบ้านไว้อย่างดีแต่หลังบ้านยังโล่งอยู่ขโมยที่ฉลาดหน่อยมันจะเดินเข้าทางไหนมันก็เข้าทางที่ไม่มีตาไงฮะหลักการฝ่ายตรงข้ามใช้โดรนก็เหมือนกันเขาจะหาจุดที่กวนสัญญาณไม่ถึงแล้วบินตรงนั้นผมเลยมองว่าเรื่องการประสานขอรับของมันไม่ควรรอให้เกิดเหตุก่อนแล้วค่อยขอเพราะพอถึงตอนนั้นกว่าจะเบิกกว่าจะเคลื่อนย้ายกว่าจะฝึกคนใช้มันไม่ทันกินส่วนเหตุผลว่าทำไมของชิ้นนี้ถึงสำคัญกับชาวบ้านผมจะเล่าให้เห็นภาพชัดๆตอนที่ปะทะกันหนักช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วกองทัพภาคที่2สรุปตัวเลขไว้ว่าฝั่งตรงข้ามยิงจรวด BM-21 ใส่79ครั้งรวมแล้ว 3,000 กว่านัดแล้วปล่อยโดรนติดระเบิดเข้ามา63ครั้งรวม125ลำ125ลำนะครับในเวลาแค่ไม่กี่วันหัวใจมันอยู่ตรงนี้ฮะปืนใหญ่กับจรวดพวกนั้นมันยิงมั่วไม่ได้ผลต้องมีตาช่วยชี้ซึ่งตาที่ว่าก็คือโดรนลำเล็กๆที่ลอยอยู่เหนือหัวคอยบอกพิกัดกลับไปว่านัดแรกตกห่างไปเท่าไหร่ให้แก้มุมยิงรอบต่อไปถ้าเราตัดสัญญาณโดรนตัวนั้นได้ตั้งแต่แรกปืนที่อยู่หลังแนวก็กลายเป็นคนตาบอดยิงเข้ามาเรื่อยเปื่อยซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่ากระสุนจะตกไม่เข้าเป้าและของที่ตกไม่เข้าเป้าเนี่ยมันไม่ได้หายไปในอากาศมันตกลงบนที่นาบนหลังคาบ้านบนถนนที่ชาวบ้านใช้ขี่รถไปตลาดครั้งนั้นมีจรวดตกใส่ปั๊มน้ำมันกับร้านสะดวกซื้อริมทางมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย8คนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กชายไว้8ขวบโอ้โหผมนึกถึงภาพวันนั้นทีไรก็ยังแน่นอกอยู่ทุกทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมรถฮัมวีติดเครื่องกวนสัญญาณคันเดียวมันมีค่ามากกว่าที่หลายคนคิดเพราะมันไม่ได้ป้องกันแค่ทหารในสนามแต่มันตัดวงจรที่ทำให้กระสุนวิ่งเข้าหาหมู่บ้าน
และข้อดีของการเอาไปติดบนรถแทนที่จะตั้งเป็นเสาอยู่กับที่ก็คือมันวิ่งตามจุดที่ต้องการได้วันนี้อยู่หน้าโรงเรียนพรุ่งนี้ย้ายไปคุมเส้นทางอพยพสรุปง่ายๆคือสัปดาห์เดียวมี3เรื่องขยับพร้อมกันอเมริกาเปิดประตูเข้าฐานทัพเรือของเพื่อนบ้านเราสำเร็จไทยรีบยืนยันว่าเวทีฝึกร่วมไม่ใช่ของเล่นเอาไว้ต่อรองและของที่คนไทยทำเองก็ลงไปยืนอยู่แนวหน้าแล้วจริงๆสิ่งที่ผมอยากให้ตามต่อคือกว่าจะถึงเดือนมีนาคมปีหน้ายังอีกตั้ง7เดือนระหว่างทางนี้เรือของใครจะเข้าเรียมอีกบ้างและตะแกรงกับเครื่องกวนสัญญาณบนรถฮัมวี่จะได้เดินทางไปถึงชายแดนจันทบุรีตราดทันก่อนที่ใครจะทดสอบช่องว่างตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมจะเกาะติดให้